เครื่อง V6 397 ม้าแรงๆจากโรงงานโชค Fox ใหม่ปรับความหนืดได้แล้วนะกระบะท่อคู่ยังกับรถสปอร์ตนับตั้งแต่ Ford นะครับได้เปิดตัว Ranger Raptor เมื่อ 4 ปีที่แล้วขายในไทยนะครับก็สร้างเสียงฮือฮานะด้วยปิกอัพที่ราคา1.8 ล้านโอ้โหแต่เขาก็ทำยอดขายไปได้ครับถึงปัจจุบันเนี่ยมากกว่า 6,600 คันนะคิดเป็นยอดขายกว่า 8% ของ Ford Ranger ที่ขายในไทยทั้งหมดและมาถึงวันนี้ครับเขาได้เปิดตัว Next Gen Raptor เรียบร้อยแล้วซึ่งสร้างเสียงฮือฮาอีกครั้งด้วยการนำเครื่องยนต์เบนซิน V6 มาใส่ในปิกอัพเป็นครั้งแรกในไทยนะครับแค่ลำพังเสียงเพราะๆจากท่อคู่แบบสปอร์ตก็ฟินๆแล้วในโฉมที่แล้วนะครับ Raptor นี้ใช้เครื่องตัวเดียวกับ Y-Track นะคือเป็นเครื่องดีเซล2ลิตรไบเทอร์โบ213แรงม้านะครับแต่พอมาถึง Raptor โฉมใหม่เนี่ยเขามีการเปลี่ยนเป็นเครื่องเบนซิน V6 3 ลิตรนะครับที่เขาบอกว่ามันใช้กราไฟต์ผสมนะกับเหล็กเนี่ยทำให้เครื่องมีความทนทานแข็งแรงเพิ่มขึ้นถึง 75% และผลิตแรงม้าได้มากถึง397แรงม้านะแรงบิดสูงสุด583นิวตันเมตรโอ้โหถือว่าเยอะมากๆนะแม้ว่าจะเป็นเครื่องเบนซินก็ตามนะครับผมและเครื่องบล็อกนี้ประกบกับเกียร์อัตโนมัติ10จังหวะรหัส 10R60 ทั้งเครื่องและเกียร์เนี่ยเรียกได้ว่ายกมาจาก Ford Bronco ที่ขายในอเมริกาเลยและเกียร์เป็นคนละลูกกับที่อยู่ใน Y-Track นะครับผมอันนี้เป็นคนละลูกกันนะย้ำนะครับตัวเครื่องตัวนี้ทาง Ford เคลมว่าท็อปสปีดล็อกไว้ที่180กิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่ใช่เพราะว่าเครื่องนะครับแต่เป็นเพราะว่าสเปคยางคันนี้ครับ BF Goodrich All Terrain นะครับ K02 เนี่ยที่มีขนาด 285/70 นะครับสเปคยางเนี่ยมันสปีดลิมิตจำกัดไว้ที่180เลยทำให้ตัวเครื่องนี้ต้องถูกล็อกตามนี่ขนาด Ford เขาสั่งสเปคยางพิเศษเลยนะเพราะปกติ K02 ในตลาดเนี่ยมารองรับความเร็วได้แค่170กิโลเมตรต่อชั่วโมงอัตราเร่ง0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโหมดสปอร์ต1 2 3ไป0 ถึง 100 6.51 วินะฮะ80 120 4.3 วิโคตรแรงอ่ะโอ้เป็นไงล่ะฮะเครื่อง397แรงม้าอัตราเร่ง0 ถึง 180 120ที่แรงที่สุดในบรรดากระบะปิกอัพในไทยจากโรงงานไม่ต้องไปจูนกันนะฮะอันนี้แบบคลายปริศนาเลยนะตัวเลขเนี้ยมันจะแรงจริงหรือเปล่านะครับถ้าไม่แรงจริงเขาไม่ใส่ใน Ford Bronco ที่อเมริกาด้วยเหมือนกันนะอันนี้ถือว่า Ford เนี่ยเขาก็ตั้งใจนะนำเสนอสิ่งใหม่ๆให้คนไทยสมกับเป็นพรีเมียมตัวท็อปเจ้าเดียวที่ขายอยู่ณตอนนี้นะฮะเท่าที่เราลองดูเนี่ยฟีลลิ่งของเครื่องนี้โอ้โหหายข้อสงสัยแล้วแต่ว่าถามว่าแป้นคันเร่งเป็นยังไงบ้างเนี่ยต้องบอกตามตรงนะครับว่าแป้นคันเร่งเนี่ยกดลงไปเนี่ยในชีวิตประจำวันเนี่ยช่วงต้นมีแหลกนิดนึงแต่นิดเดียวไม่เยอะนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าแรงบิดมันมหาศาลเนี่ยตั้ง583นิวตันเมตรนะฮะมันก็เลยมีการอมบ้างนิดหน่อยนะเพื่อเป็นการถนอมตัวเกียร์แต่ว่าเกียร์เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเปลี่ยนสมูทกว่ารุ่นไบเทอร์โบเยอะมากเราลองขับ Y-Track มานะฮะเวลาขับในเมืองเนี่ยแล้วเร่งจากจุดหยุดนิ่งเนี่ยมันมีกระตุกนิดนึงอ่ะหรือเวลาเข้าเกียร์ N นะมันมีกระตุกนิดนึงแต่คันนี้สมูทนะตอนนี้เราขับ54อยู่เกียร์7อ่ะโอ้โหมันทดแบบสับยับเลยอันนี้สมกับเป็นเกียร์10จังหวะจริงๆก็ทำได้ดีขึ้นนะต้องยกนิ้วให้นะครับส่วนหนึ่งนะครับที่เราขับได้รู้สึกมั่นใจไม่ใช่เพราะเครื่องแรงอย่างเดียวนะแต่ช่วงล่างคันนี้ก็มีการอัปเกรดใหม่นะครับแม้ว่าคันนี้จะใช้เป็นโชค Fox นะครับที่มี internal bypass เหมือนเดิมนะขนาด 2.5 นิ้วเมื่อเทียบกับ Raptor โฉมที่แล้วแต่เขามีครับตัว Live Valve ขึ้นมาแล้วเขามีเซ็นเซอร์ครับคอยวัดเนี่ยการขับของเราเนี่ยมากถึง500ครั้งต่อวินาทีและเขาปรับการขับขี่เนี่ยให้เหมาะสมกับสภาพถนนณขณะนั้นๆเลยนะฮะและที่สำคัญเนี่ยคันนี้ครับยังสามารถปรับโหมดโชคอัพได้แล้วเพราะเขามีการใส่ครับโลหะแบบเทฟลอนเนี่ยเข้าไปในโชคด้วยเพื่อให้เวลาเราทอดไก่แล้วไม่ติดกระทะ ไม่ใช่นะฮะเพื่อให้มันสามารถปรับความหนืดได้ไงโดยอาศัยแบบกระแสไฟฟ้าเข้าไปช่วยนิดหนึ่งนะฮะอย่างเราลองกดดูแป้นพวงมาลัยนะครับอันแรกเลยเป็น normal นะอันที่2เป็น sport พอช่วงล่าง normal ครับเราจะรู้สึกคล้ายๆ Y-Track ทั่วไปแต่หน้ายางมันกว้างไง
feeling จะคล้ายๆ FX4 Max ที่เราเคยขับมาก่อนหน้านี้นะครับแต่ถ้าเราขับโหมดสปอร์ตครับเราจะรู้สึกได้ว่าเฮ้ยความตึงความเฟิร์มบนถนนแรงสั่นสะเทือนจะถูกส่งขึ้นมายังห้องโดยสารเนี่ยเยอะอย่างเห็นได้ชัดแต่ไม่ได้ถึงกับว่าไม่สบายนะส่วนตัวผมว่าโหมดสปอร์ตเนี่ยมีความใกล้เคียงในการซับแรงเนี่ยเทียบกับ Raptor โฉมที่แล้วคือมีแรงสะเทือนฟีดแบ็กขึ้นมาถึงห้องโดยสารแต่มั่นใจในการขับขี่ต่างกันขึ้นเป็นกองเลย Raptor โฉมที่แล้วมันจะนิ่มย้วยมันจะไม่จบเวลาผ่านหลุมนะฮะแต่อันเนี้ยมันทีเดียวแล้วจบเลยส่วนโหมดสุดท้ายครับเป็นโหมดที่เรียกว่า Off Road นะครับมันก็จะมีการเซตติ้งตัวช็อคอัพเนี้ยเพื่อปรับดัมเปอร์นี้ให้เหมาะสมกับการขับออฟโรดมากที่สุดเพราะคันนี้มันสามารถปรับดัมเปอร์ได้ถึง6ระดับเลยทีเดียวนะครับอีกอย่างหนึ่งครับที่เขามีการปรับเปลี่ยนใหม่ก็คือว่าเวอร์ชันที่แล้วเนี่ยตัวพวงมาลัยครับมันจะไม่สามารถปรับโหมดการควบคุมได้ก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเนาะแต่อันนี้ครับมีมาให้เลือกถึง3โหมดเริ่มต้นจากโหมด normal ครับ feeling ก็คล้ายๆโฉมที่แล้วแหละไม่ได้ต่างกันมากนะครับแต่ถ้าเราปรับเป็นโหมด comfort อันนี้ก็จะนุ่มสบายเวลาออกต่างจังหวัดนะเรียกได้ว่าไม่ต้องประคองพวงมาลัยเลยขับแล้วไม่เครียดดีสุดๆส่วนอีกโหมดนึงโหมดสุดท้ายต้องยกให้เขาแน่นอนโหมดสปอร์ตโหมดนี้ครับพวงมาลัยจะเฟิร์มขึ้นและเราจะแทบไม่เชื่อเลยว่านี่มันพวงมาลัยรถปิกอัพหรือว่าพวงมาลัยรถเก๋งกันแน่นะมันดีขึ้นเยอะเลยนะครับผมสุดท้ายแล้วเนี่ยหลายคนก็ถามว่ารถแรงแบบนี้นะช่วงล่างพวงมาลัยปรับได้แบบนี้แล้วเบรกเป็นยังไงบ้างเบรกเนี่ยโอเคนะเขายกทั้งชุดนะครับมาจาก Everest เอามาใส่ในคันนี้นะครับส่วนตัวคิดว่าถ้าเบรกคันนี้ได้แบบสปอร์ตเพิ่มขึ้นด้วยมันจะจบเลยมันต้องใช้แรงในการกดนิดนึงแต่ถามว่าเอาอยู่ไหมเอาอยู่นะมันมีความลีเนียร์นะเบรกก็ไม่ค่อยเฟดฮะแต่ว่าถ้าเราขับมาด้วยความเร็วสูงเนี่ยเวลาชะลอความเร็วหนักๆเนี่ยเราอาจจะต้องการแบบระยะเบรกที่มันกระชับมากกว่านี้อีกนิดนึงและที่เด็ดของเขาคืออันนี้เลยการปรับเสียงโหมดท่อไอเสียครับที่มีถึง4แบบครับเริ่มจากแบบปกตินะมันก็จะมีความแบบฮึ่มในระดับหนึ่งตามสไตล์รถท่อคู่และเป็นเบนซิน V6 นะถัดมาครับเป็นโหมดสปอร์ตโหมดนี้เพราะมากลองเหยียบฟังให้ดูสักนิดนึงนะโอ้โหมันแบบเพราะมันหวานเสียงจาก V6 เข้ามานะแล้วบางช่วงเวลาซัดแรงๆแล้วมันเปลี่ยนเกียร์เชนเกียร์ลงมันมีแบบสะอึกปึกโอ้โหต้องมาลองขับนะขับคันนี้เขาบอกน้องๆ Mustang เลยนะครับผมแบบความเร้าใจในการขับแม้ว่าเป็นปิกอัพก็ตามเนี่ยสมชื่อ Raptor เขาจริงๆในโฉมนี้และที่สำคัญมีโหมดบาฮาด้วยนะฮะเป็นโหมดที่เสียงดังที่สุดถ้าเราปรับคู่กับโหมดออฟโรดบาฮาด้วยกันถ้าเราขับบนถนนดำแบบนี้มันจะปรับไม่ได้แต่ถ้าตอนเย็นครับเราอยากจะขับรถกลับบ้านนะเพื่อหลบนะคุณภรรยาที่บ้านเงียบๆนะครับก็มีโหมดเงียบให้เลือกด้วยมันก็จะปรับเสียงเงียบที่สุดค่อยๆขับเข้าบ้านนะครับจนคนที่บ้านไม่รู้ตัวเลยนะเป็นแบบนี้ก็มีให้เลือกด้วยเหมือนกันนะแต่พูดอย่างหนึ่งเลยสิ่งที่ลองขับจากรถคันนี้แล้วรู้สึกว่ามันต่างจากตัว Raptor โฉมที่แล้วนะก็คือว่าการเก็บเสียงถามว่าการเก็บเสียงมันแย่ลงหรอไม่เชิงนะครับคือถ้าเราขับแบบนี้ทั่วๆไปนะขับความเร็วถึง170หรือท็อปสปีด187เนี่ยเสียงมันเงียบนะแค่เปิดเพลงจากลำโพง B&O นิดนึงเนี่ยมันก็ช่วยกลบเสียงข้างนอกได้แล้วเสียงลมเนี่ยจะเริ่มแหวกเข้ามากระจกมองข้างครับเพราะมันใหญ่มากนะลมมันเริ่มแหวกเข้ามาตั้งแต่ความเร็ว110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเสียงจะดังชัดๆเลยประมาณ140 150นะครับผมแต่ว่าตอนฝนตกนี่สิรู้สึกว่ามันแปลกๆโดยเฉพาะครับหลังคาด้านบนนะมันจะมีเสียงแบบป๊อกแป๊ะป๊อกแป๊ะป๊อกแป๊ะลงมานะถ้าได้การเก็บเสียงทางด้านหลังคาเนี่ยก็คงจะดีกว่านี้รวมถึงถ้าใครครับที่นั่งที่เบาะแถว2ทางด้านหลังเนี่ยจะรู้สึกได้ว่าตอนขับเนี่ยจะมีเสียงลมครับเข้ามาจากกระจกด้านหลังมากขึ้นนะอันนี้ไม่เหมือนตัว Y-Track ถ้าเป็นตัว Y-Track เนี่ยเขามีโรบาร์หลังมาให้ด้วยทำให้เสียงเนี่ยมันน้อยลงเพราะตัวโรบาร์เนี่ยมันช่วยรีดลมออกได้นิดนึงนะครับแต่เวอร์ชันไทยเนี่ยพอมันไม่มีโรบาร์แล้วเนี่ยพอเวลาขับไปครับเสียงลมจะตีมาจากข้างหลังนิดนึงนะอันนี้ก็คือจุดที่รู้สึกว่ามันน่าจะทำได้ดีกว่านี้อีกสักหน่อยนะ สำหรับดีไซน์ภาพรวมนะครับของ Next Gen Raptor ที่เราเห็นได้นะอย่างแรกเลยครับเขาเพิ่มความยาวฐานล้อขึ้นอีก5เซนนะเพื่อเพิ่มพื้นที่ภายในห้องโดยสารเป็นระดับเนี่ย3เมตร27เซนโอ้โหใหญ่ที่สุดในกลุ่มนะครับรวมถึงความสูงเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก5เซนนะครับเป็นเมตร92เพราะฉะนั้นใครขับคันนี้เข้าที่จอดรถก็ต้องดูความสูงกันให้ดีๆนะครับส่วนความยาวเนี่ยมันลดลงประมาณสัก2เซนและความกว้างก็หายไปประมาณ1เซนดูภาพรวมเนี่ยหลายคนบอกว่า
โฉมใหม่เนี่ยมันดูบึกบึนสู้ตัวเก่าไม่ได้หรือเปล่านะครับแต่ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าตัวเก่าเนี่ยความกว้างตัวรถมันจะลงมาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วมันจะเหมือนแบบโป่งอ่ะโป่งมันจะโอ้โหนูนออกมาเยอะมากนะครับแต่ตัวนี้เขาขยายตัวรถทั้งหมดเนี่ยให้มันแบบชิดเต็มความกว้างของตัวรถเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราอาจจะเห็นว่าตัวมัดกล้ามเนี่ยมันไม่ได้โป่งออกมาเยอะนะครับทั้งเหล็กตรงนี้นะตรงสันเส้นนี้แล้วก็เฟนเดอร์ก็ตามแต่ต้องบอกว่าตัวรถมันดูบึกบึนมันดูใหญ่นะความกว้างตัวรถระดับ2เมตรอ่ะถือว่ากว้างใหญ่จริงๆนะครับมาดูทางด้านหน้าครับแน่นอนกระจังหน้าเอกลักษณ์ของเขา Raptor FORD ครับ Inspired by คลองถมนะก็ยังให้มาเหมือนเดิมแบบนี้รวมถึงไฟหน้าครับเป็น High Performance ครับ LED เป็น Matrix LED นะครับสามารถปรับการเลี้ยวตามองศาพวงมาลัยได้หลบหลีกไฟหน้าไฟสูงอัตโนมัติไม่ต้องกลัวไฟยางตาคันหน้าก็ให้มาพร้อมไฟตัดหมอกแบบ LED ทั้งชุดเซตแบบข้างหน้าอย่างนี้ก็ให้มาหล่อๆเหมือนเดิมแบบนี้นะครับสำหรับเส้นสายด้านข้างของตัวรถนะครับดูเผินๆเนี่ยอาจจะเหมือนเดิมนะแต่ต้องบอกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไปให้มันดูลงตัวมากขึ้นนะครับอย่างเส้นนี้มีการตวัดโค้งขึ้นไปนะครับเพื่อรับกับเส้นตรงซุ้มล้อเนี่ยที่มันมีลักษณะแนวนี้เหมือนกันก็ดูลงตัวดูบึกบึนสไตล์อเมริกันดีนะครับส่วนตัวล้อเองเนี่ยก็ให้มานะดีไซน์คล้ายๆเดิมแต่สามารถปรับหมุนโลโก้ได้เหมือนเดิมแบบนี้นะครับก็ยังให้มาและนี่ครับโอ้โหเป็นดัปเตอร์ทั้งทีก็ต้องมีแอร์เวนต์ครับระบายอากาศแบบนี้เจาะเพื่อเพิ่มความดุดันมันรับกับบนฝากระโปรงดีนะบนฝากระโปรงก็มีอีกชุดหนึ่งแบบนี้ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องแบบไปแต่งจากข้างนอกอ่ะคือแบบหล่อครบจากโรงงานเลยและบันไดข้างครับคันนี้เป็นแบบพ่นทรายเวลาเราไปลุยโคลนมาเราสามารถเหยียบขึ้นได้ไม่ลื่นเลยนะครับก็ให้มาด้วยโดยรวมเนี่ยดีไซน์นะครับคือต้องบอกว่ามันมีความแบบดุดันอ่ะเป็นผู้ดีสุขุมนะครับสไตล์อเมริกันมากกว่าโฉมเก่าโฉมเก่ามันเหมือนเอามาตีโป่งนะครับแต่นี้มันดูแบบมีความใหญ่แบบฟูขึ้นมานะดูลงตัวบึกบึนในอีกรูปแบบหนึ่งเรามาดูด้านท้ายกันดีกว่าครับสำหรับดีไซน์ด้านท้ายก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่ามันคล้ายกันกับ Venture Wide Track เลยนะแต่สิ่งที่เพิ่มมาคือสติกเกอร์ครับที่แปะตกแต่งมาในคันนี้แต่ต้องบอกนะว่าโฉมนี้สติกเกอร์นะครับไม่ได้ให้มาฟรีติดกับรถนะเป็นสติกเกอร์แพ็คต้องจ่ายเพิ่ม 10,000 บาทนะครับเพราะเขาบอกไม่รู้ไงว่าลูกค้าอยากได้หรือเปล่าบางคนบอกว่าสติกเกอร์แบบนี้มันเหมือนสติกเกอร์แบบรถแต่งคลองถมเกินไปไม่อยากจะติดก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็เลือกเอาสามารถสั่งติดตั้งจากโรงงานเพิ่มเติมได้พร้อมโลโก้ Raptor ครับเป็นสีแบบเทาๆด้านๆแบบนี้ก็ให้มาเหมือนกันครับพอลงมาดูครับที่ด้านฝาท้ายมันก็จะมีความเป็นมัดกล้ามมากขึ้นรวมถึงปั๊มตรานูนคำว่า Ranger แบบนี้นะครับและโลโก้ Ford สีดำครับก็มีการซ่อนกล้องเอาไว้แบบนี้เหมือนกันครับกันชนทางด้านล่างเนี้ยก็จะคล้ายๆกันกับ Wide Track อีกเหมือนกันนะจะเป็นสีแบบดำๆแมตต์ๆนะครับแต่เนี้ยมันจะออกแนวด้านๆนิดนึงรวมถึงมีคานอีกอันนึงซ่อนอยู่ด้านหลังครับเพราะว่าเพิ่มห่วงในการลากจูงขึ้นมาและก็แน่นอนไฮไลท์ของคันนี้คือท่อ iSear Sport แบบคู่ก็ให้มาเหมือนกันนะครับแต่สิ่งที่หายไปก็มีนะเนี่ยด้านข้างครับไอ้บันไดที่มันปีนแบบนี้ที่มันเคยอยู่ใน Wide Track มันก็หายไปเขาให้เหตุผลว่ารถคันนี้มันสูงขึ้นเยอะมันเลยแบบการปีนขึ้นแบบนี้มันปีนไม่ได้หรอกเลยตัดออกดีกว่าไม่งั้นมันดูไม่หล่อก็ต้องลองคิดดูนะครับว่ามันแบบใช่หรือเปล่าสำหรับภายในของ Raptor นะครับเรียกได้ว่ามีการแบบเสริมหล่อมากขึ้นกว่ารุ่น Wide Track นิดนึงแต่โดยรวมแล้วเนี่ยยังดูดีเหมือนเดิมนะครับสังเกตอย่างแรกเลยนะครับพื้นผิวสัมผัสทั้งหมดเนี่ยเขามีการตกแต่งด้วยสีโค้ด Orange มานะครับไม่ว่าจะเป็นบนช่องแอร์ต่างๆทางด้านหน้านะหรือว่า On Center Mark ก็ยังมีให้เหมือนเดิมรวมถึง Stitching นะครับทั้งบนพวงมาลัยหรือว่าบนตัวเบาะเองนะครับที่มีการเดินได้สีส้มพร้อมแต่งแถบแซมด้วยสีส้มแบบนี้อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของหนังครับอะคันธาร่าที่มาใช้ตกแต่งเพิ่มมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าคอนโซลนะครับที่เกือบทั้งแถบเลยเขาให้มาเป็นอะคันธาร่าแบบนี้รวมถึงแผงด้านข้างนะครับแต่มีเฉพาะด้านหน้านะด้านหลังไม่มีนะแล้วก็บุนุ่มแบบให้มาเกือบทั้งคันเลยแล้ววัสดุหนังบนเบาะครับเขามีการอัปเกรดขึ้นนะให้มันดีกว่ารุ่น Wide Track เนื้อหนังมันมีความละเอียดความเนียนมันนั่งแล้วมันรู้สึกได้เลยว่าวัสดุมันพรีเมียมสมกับรถราคาแบบเกือบ1,900,000แบบนี้รวมถึงที่วางแขนตรงกลางมันนุ่มแล้วก็หนังมันก็ดีนะครับโดยรวมการตกแต่งเนี่ยดีเหมือนเดิมภายในเป็นสีดำล้วนนะครับอย่างที่เราเห็นแล้วไฟทั้งหมดเนี่ยก็มีการตกแต่งด้วยไฟ LED ก็ดูดีนะครับถือว่าให้มาใช้ได้เลยสำหรับอุปกรณ์ต่างๆนะครับในรถคันนี้เนี่ยก็มีความทันสมัยมากขึ้นตามยุคสมัยใช่ไหมครับให้มันเข้ากับเกียร์อิเล็กทรอนิกส์ชิฟเตอร์ซะหน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นจอมาตรวัดแบบ Full Digital ครับขนาด 12.3 นิ้วเรียกได้ว่าเราสามารถปรับข้อมูลได้ละเอียดมากๆเลยโดยปรับจากพวงมาลัยนะครับซึ่งพวงมาลัยเนี้ยโอ้โหมีปุ่มเรียกว่าปรับแบบเลือกไม่ถูกเลยอย่างทางด้านซ้ายก็มีเรื่อง Adaptive Cruise Control นะครับก็มาปรับได้ที่ตรงนี้นะรวมถึง Speed Limit ใช่ไหมครับแบบเครื่องมันแรงไงแต่บนทางด่วนขับเกิน100ไม่ได้อย่างนี้นะก็สามารถเลือกปรับตั้งตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับส่วนทางขวาเองเนี่ยเป็นไฮไลท์ครับเมนูไม่เหมือนกับรุ่น Wide Track นะครับไม่ว่าจะเป็นการปรับน้ำหนักของพวงมาลัยมีมาให้3โหมดช่วงล่าง
เสียงท่อไอเสีย4โหมดหรือว่าปรับเสียงต่างๆได้และเราสามารถ Memory ครับการขับขี่ของเราทั้งพวงมาลัยช่วงล่างและเสียงท่อไอเสียเนี่ยในโหมด R Raptor เพื่อแบบอยากจะกดขึ้นมาปุ๊บกดเรียกใช้เนี่ยก็สามารถตั้งค่าตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็การปรับหน้าจอถือว่าปรับได้ดีปรับได้ละเอียดมี Boost Turbo แล้วก็รวมถึงแบบมุมขับ 4 Wheel Drive ให้เห็นด้วยนะแบบส่งกำลังไปล้อหน้าล้อหลังเท่าไหร่นะรถเอียงกี่องศาถือว่าหน้าจอเนี่ยทำได้ดีสู้แสงคมชัดเนี่ยใช้ได้เลยโดยรวมแล้วเนี่ยพื้นฐานเหมือนกับ Everest นี่แหละครับแต่ว่ามันสามารถปรับการแสดงผลได้เยอะกว่านิดนึงนะส่วนจอกลางเนี่ยก็เป็นระบบ Infotainment นะครับขนาด12 นิ้วให้มาเหมือนเดิมเป๊ะเลยไม่มีผิดนะครับการควบคุมส่วนใหญ่ก็ต้องทำผ่านจอกลางตรงนี้แต่ก็อย่างที่ได้เคยบอกไปแล้วนะว่า Ford เองเนี่ยเขาก็ออกแบบ UX เนี่ยให้มันปุ่มมันใหญ่ๆเราสามารถพอจะขับไปกดไปได้อยู่นะแต่ก็ไม่ถึงกับสะดวกสบายแบบเป็นปุ่มนะครับผมอย่างโชคดีที่ให้ปุ่มปรับแอร์กับปรับเครื่องเสียงเนี่ยแบบนี้มาให้อยู่บ้างนะแต่เสียดายการปรับออโต้เบรกโฮต้องมากดตรงนี้ทุกครั้งนะมันไม่มีปุ่มแยกต่างหากเพราะปุ่มทางด้านนี้ครับเขาเก็บไว้ให้ Drive Mode Selector ครับเป็น7โหมดซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ไปทดลองขับกันรวมถึงระบบขับเคลื่อน4ล้อซึ่งเขาให้โหมด 4A มาแล้วนะเป็นคันเดียวที่ขายในไทยนะครับ Everest ยังไม่ได้ในโหมด 4A นะรวมถึงโหมดการขับขี่ 4 Wheel ครับแล้วก็มี Parking Assist ครับสามารถเข้าจอดอัตโนมัติได้นะเหมือนกับ Everest ก็ยกใส่มาให้รวมถึงเบรกมือไฟฟ้าครับสำหรับอุปกรณ์อย่างอื่นครับความอเนกประสงค์แน่นอนที่วางแก้วด้านหน้าก็ให้มาตรงกลาง2นะแล้วก็แผงด้านข้างนี้พอจะวางขวดน้ำ 1.5 ลิตรได้อยู่นะช่องเสียบ USB ทั้ง Type A Type C Wireless Charger เพราะทำงานคู่กับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายรวมถึงเก๊ะครับแบบ2ชั้นเนี่ยสไตล์ปิกอัพนะคนไทยก็ต้องวางได้2ชั้นนะครับอันนี้ยังมีที่วางตรงกลางเนี่ยเพิ่มอีกชั้นหนึ่งรวมถึง Ambient Lighting สีเหลืองนะปรับสีไม่ได้นะครับผมก็ยังให้มาเพื่อเข้าโทนกับตัวรถรวมถึงครับที่วางแก้วก็ยังให้มาเหมือนเดิมเอาไว้ใต้แอร์ครับเวลาเราแบบซื้อน้ำหวานมากินกับคนรู้ใจเย็นๆนะเราก็สามารถตั้งเอาไว้นะครับเพื่อให้มันละลายได้ช้าลงสำหรับด้านหลังนะครับของ Ranger Raptor เนี่ยก็มีที่ห้อยโหนครับขึ้นมาให้เหมือนกันนะเพื่อความง่ายในการขึ้นรถคันนี้เพราะมันค่อนข้างสูงเลยทีเดียวสำหรับพื้นที่โดยสารด้านหลังครับอันนี้ผมปรับตำแหน่งที่ผมขับนะสูง180นะครับพื้นที่ช่วงขาเนี่ยเหมือนจะเหลือไม่เยอะแต่จริงมันเว้าเข้าไปตรงนี้อีกนะครับเพราะต้องบอกว่าเบาะคู่หน้าของคันนี้ออกแบบไม่เหมือน Wide-Track ถ้าเป็น Raptor ครับเขาบอกว่าเขาได้รับแรงบันดาลใจนะมาจากเครื่องบินขับไล่ F-22 Raptor ส่วนทรงองค์เอวของมันเนี่ยมันดูสปอร์ตมันดูหนามันดูแบบเท่กว่ารุ่นปกตินะครับมันเลยทำให้พื้นที่ด้านหลังเนี่ยมันเหมือนจะลดมานิดนึงแต่จริงแล้วเขาก็ทำเว้าเอาไว้ให้นะครับพื้นที่เหนือศีรษะก็เหลืออยู่พอประมาณถือว่าก็นั่งสบายนะใช้ได้เบาะเอียงองศาเนี่ยก็เอียงลงมาพอสมควรแม้ว่าเบาะรองนั่งอาจจะไม่ได้หนามากแต่ว่ามันก็รับกับองศาต้นขาได้ดีนะครับเท้าเนี่ยก็คือสอดเข้าไปใต้เบาะด้านหน้าได้หน่อยนึงไม่สบายที่สุดในกลุ่มแต่ก็ถือว่าสบายแต่ว่าจะสบายที่สุดครับก็ต้องแบบยกตรงนี้ขึ้นมาถึงจะวางหัวได้พอดีนะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยมีที่วางแขนพักพิงตรงนี้มันดึงไม่ออกละแบบนี้นะให้มาด้วยพร้อมที่วางแก้ว2ช่องแบบนี้นะครับวัสดุเนื้อหนังเนี่ยเหมือนกับด้านหน้าเลยเป็นหนังครับเกรดดีนะเนื้อละเอียดสลับกับอะคันธาร่าแล้วก็ตกแต่งด้วยสีส้มโค้ดออเรนจ์เหมือนกันแต่แผงข้างเสียดายนะด้านบนไม่ได้หุ้มอะคันธาร่ามาให้แต่ก็ยังมีหุ้มหนังที่โซนนี้กับตรงที่วางแขนมาให้เนี่ยอยู่เต็มแขนเหมือนกันกระจกเป็นกระจกไฟฟ้าก็จริงแต่ไม่ได้ขึ้นลงออโต้สุดบานนะครับแน่นอนครับข้างหลังเนี่ยก็ต้องมีแอร์หลังมาให้นะแล้วก็ทำลายบานเกรดเนี่ยดูดีดูสปอร์ตนะเหมือน Ranger ทุกรุ่นเลยพร้อมช่อง USB ครับทั้ง Type A และ Type C อย่างละ1ช่องและก็มีช่องเสียบ Power Outlet 400 วัตต์ให้ด้วยถือว่าโอเคเลยปิดท้ายด้วยเครื่องเสียงครับมีการอัปเกรดเป็นลำโพง B&O 10 ตำแหน่งพร้อมซับวูฟเฟอร์โดยรวมแล้วถือว่าใช้ได้นะเสียงเนี่ยมันจะเสียงแหบเสียงแห้งไปสักนิดหนึ่งก่อนที่เราจะไปลองลุยขับออฟโรดนะครับที่ใครหลายคนอยากเห็นว่าคันนี้จะลุยได้เป็นยังไงครับเรามาลองดูระบบการขับขี่ของคันนี้ก่อนดีกว่าซึ่งบอกว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับอันดับแรกเลย Drive Mode ครับเราสามารถเลือกได้โดยการหมุนปุ่มที่ตรงนี้นะครับซึ่งคันนี้มีให้เลือกถึง7โหมด3โหมดการขับปกติและ4โหมดออฟโรดนะครับรวมเป็น7โหมดโหมดแรกคือโหมดปกตินะครับโหมดที่2เนี่ยจะเป็นโหมดเรียกว่าโหมดสปอร์ตมันจะมีการปรับสิ่งต่างๆเนี่ยเพื่อให้เราสามารถขับได้สนุกขึ้นโหมดที่3ครับก็คือโหมดถนนลื่นนะครับเพื่อเราทรงตัวได้ดีแล้วโหมดการขับขี่ออฟโรดครับมี4โหมดโหมดแรกคือโคลนร่องโหมดที่2คือโหมดทรายนะครับโหมดที่3คือโหมดบาฮา
แล้วโหมดที่ 4 ก็คือโหมดไต่โขดหินนะครับซึ่งแต่ละโหมดเนี่ยมันจะมีการปรับระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับรวมถึงความหนืดของพวงมาลัยโชคอัพแล้วก็เสียงท่อไอเสียให้โดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องเลือกเลยมันฉลาดมากมันเซตติ้งจากโรงงานมาแล้วนะวิศวกรเขาปรับจูนมาแล้วรวมถึงตรงนี้ครับมีหน้าจอบ่งบอกการทำงานสามารถปรับดิฟล็อกได้ทั้งหน้าและหลังซึ่งเป็นครั้งแรกที่มีดิฟล็อกหน้าปรับมาให้ในรถกระบะแบบนี้ด้วยมันดีนะรวมถึงครับกล้อง360องศาก็ให้มาเรียบร้อยแล้วเราสามารถขับดูได้แบบไม่ต้องกังวลนะแต่ดูกล้องรอบคันนี่ครับมันแบบอีกนิดนึงหลอกตาไปสักหน่อยครับถ้ามันได้แบบกล้องชัดและมุมสมจริงกว่านี้ก็จะรู้สึกทำงานได้ดีขึ้นนะครับรวมถึงเซ็นเซอร์รอบคันที่จะทำงานเนี่ยคอยระมัดระวังเราไม่ให้เราขับไปชนหินชนของชนอะไรต่างๆนานานะครับและแน่นอนความเป็นออฟโรดทั้งทีนะครับก็ต้องมีสวิตช์แบงค์แบบนี้ให้มาด้วยเหมือนกันซึ่งเราสามารถต่อไฟเพิ่มได้ถึง6ช่องนะครับและรองรับการวางแบตเตอรี่อีกลูกหนึ่งที่ด้านหน้าห้องเครื่องด้วยเหมือนกับรุ่น Y-Tech แบบนั้นเลยนะครับเสียอย่างเดียวคือจะลุยออฟโรดแล้วเนี่ยเราอยากปรับการขับให้สบายๆนะพวงมาลัยอุตสาห์ปรับได้4ทิศทางแล้วแต่เข็มขัดนิรภัยดันตัดตัวปรับระดับออกไปถ้าได้อันนี้จะดีมากเลยนะครับว่ากันแล้วเราลองไปขับกันเลยดีกว่าความสามารถในการลุยเป็นถึง Raptor กระบะลุยตัวท็อปทั้งทีทาง Ford ก็จัดให้แบบไม่ธรรมดาทั้งแผ่นปิดใต้กระโปรงหน้าทำจากวัสดุโลหะผสมพิเศษหนาถึง 2.3 มิลเสริมความแข็งแกร่งของเฟรมแชสซีเหนือกว่า Ranger รุ่นปกติทั้งเฟรมช่วงล้อหน้าแบรกเก็ตยึดช็อคอัพหน้าหลังและจุดยึดยางอะไหล่ด้านท้ายรถรวมไปถึงความสามารถในการลุยแม้ว่า Ground Clearance ใต้ท้องรถจะเหลือ 27.2 เซนลดจาก Raptor โฉมก่อนประมาณ 1 เซนแต่กลับมีมุมจากด้านท้ายรถเพิ่มขึ้นลุยได้มากสุดถึง 27 องศามุมเบรก Over Angle ช่วงกลางรถเท่าเดิมที่ 24 องศาแม้ว่าฐานล้อจะยาวขึ้นถึง 5 เซนส่วนมุมปะทะด้านหน้ารถลดลงเล็กน้อยครึ่งองศาเหลือ 32 องศาตอนนี้นะครับเราขับอยู่บนถนนที่เรียกว่าฝนมันเพิ่งตกลงมานะมันก็มีความลื่นนิดนึงนะครับเราก็เลยปรับไปที่โหมดโคลนร่องนะครับซึ่งมันจะปรับเป็นขับแบบ4ให้เป็นแบบ4 High นะรวมถึงมันมีปรับดิฟล็อกหลังเนี่ยมาให้ด้วยนะครับซึ่งการทำงานมันสมูทมากเลยนะเราไม่ต้องทำอะไรเองเลยคือมันรู้ว่าช่วงล่างเนี้ยเราควรจะปรับเป็นอะไรนะพวงมาลัยเนี่ยควรจะปรับเป็นแบบคอมฟอร์ตเพราะมันจะได้แบบควบคุมสะดวกสบายมากขึ้นอะไรแบบนี้นะรวมถึงหน้าจอเนี่ยก็จะปรับมาในโหมดนี้ให้อัตโนมัตินะครับหน้าจอเนี่ยต้องขอชมนะมาตรวัดดูดิข้างบนมันมีแบบ Boost Turbo บอกด้วยสูงสุด2 บาร์ใช่ไหมครับอย่างที่บอกนะว่าเครื่องนี้มันเป็นแบบ V6 เทอร์โบมีอยู่2ลูกนะครับอยู่ที่ลูกละฝาสูบข้างสูบนะครับแต่ว่าลูกเทอร์โบแม้ว่าเขาอาจจะไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าทำงานได้ดีนะรอบมาเร็วนะครับขับถนนแบบนี้ใช้ความเร็วแบบเราเห็นแบบนี้นะขับแบบ90-100สบายช่วงล่าง Fox ของเขาเนี่ยที่เขายัดมาให้เนี่ยทำหน้าที่ได้ดีเลยคือแบบรถปกติถ้าเราขับแบบนี้ครับขับประมาณ30-40เราก็จอดแล้วแต่อย่างนี้ปุ๊บคือเราแบบสบายเขาถึงบอกว่าเนี่ยคือแบบว่าเป็นสิงห์ทางแดงนะฮะคือเจอถนนลูกรังแบบนี้สบายขับไปเถอะแต่ยางออลเทเรนแบบนี้ขอเตือนไว้ก่อนนะอย่าไปลงหลุมลงบ่อที่มีโคลนลึกๆนะฮะมันเอาไม่อยู่นะเพราะว่ายางตัวนี้มันไม่ได้รองรับการลุยขนาดนั้นนะเพราะว่าแอบบอกเนาะก็แอบขับไปติดหลุมมาแล้วนะฮะผมนี่นะก่อนที่เราจะขับไปต่อเนี่ยมันดูแบบลื่นๆนิดนึงนะเราเลยเปลี่ยนโหมดนิดนึงดีกว่าเป็นโหมดแบบโคลนร่องนะครับผมพอเปลี่ยนปุ๊บมันก็จะเซตทุกอย่างเนี่ยเพื่อรองรับการขับลักษณะแบบนี้มันก็ปิด traction control ออกเพื่อให้รถเนี่ยมันมีอาการสลิปอาการถลายได้นิดนึงนะเพราะว่าโคลนเนี่ยมันอาจจะลื่นเยอะมากๆนะครับผมลองขับไปดูกันว่าเป็นยังไงรถมันก็ยังอยู่4 High อยู่นะครับเขาไม่ได้ลื่นเยอะนะบอกสิงห์ทางแดงสบายหายห่วงนะระบบความปลอดภัยเรียกได้ว่ายกมาจาก Next Gen Ford Everest กันเลยที่เด่นๆก็จะมีระบบป้องกันการชนหน้าหลัง Blind Spot กล้องรอบคันถุงลม7 ตำแหน่งระบบช่วยจอดอัจฉริยะทั้งจอดขนานและจอดเข้าซองส่วนที่เด็ดคือระบบ Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Goพอทำงานร่วมกับระบบช่วยประคองพวงมาลัยในเลนแล้วขับได้เนียนมากๆช่วยเลี้ยวเข้าโค้งกว้างๆแทบไม่ต้องแตะพวงมาลัยขับทางไกลสบายๆเลยคันนี้สรุปจุดเด่นจุดด้อยของ Next Gen Raptor จุดเด่นอย่างแรกเลยเครื่องดังแรง397 แรงม้าอัตราเร่งสุดจัดในกลุ่มกระบะที่ขายในไทย
สมเป็นรถจากทีม Ford Performance ช่วงล่างท็อปเหนือท็อปปรับความหนืดได้ดีกว่า Raptor รุ่นเดิมเป็นกองโดยเฉพาะทางออฟโรดหรือทางขรุขระพวงมาลัยไฟฟ้าปรับได้3ระดับโหมดสปอร์ตคมกริบมั่นใจสุดๆในทุกช่วงความเร็วและลูกเล่นจัดเต็มทั้งจอกลางแบบสัมผัส12นิ้วและเครื่องเสียง B&O พร้อมรถใส่ซิมคุ้มจากระยะไกลได้ส่วนจุดที่ควรปรับปรุงก็ยังมีอยู่ทั้งวัสดุภายในน่าจะทำได้ดีกว่านี้โดยเฉพาะวัสดุโบนุ่มที่แผงประตูด้านหลังการเก็บเสียงลมที่กระจกด้านท้ายรถและเสียงฝนกระทบหลังคาที่รู้สึกว่ารุ่นน้อง Y-Track ยังทำได้ดีกว่าและออปชันรองรับความสบายที่หายไปทั้งเข็มขัดนิรภัยที่ปรับระดับไม่ได้ที่พักเท้าคนขับวางได้แค่ครึ่งเท้าที่เปิดฝากระโปรงดันไปอยู่ฝั่งซ้ายและไม่มีชกค้ำฝากระโปรงหน้ายกทีทั้งหนักทั้งสูงกล้ามขึ้นกันเลยทีเดียวถ้าถามว่าโดยรวมแล้ว Next Gen Raptor คันนี้ดีกว่าโฉมก่อนขนาดไหนบอกได้เลยว่าขับเนียนขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเว้นแต่อัตราการกินน้ำมันที่ถือว่ากินดุตามขนาดเครื่องขับในเมืองมี 4-5 โลลิตรขับทางไกล100นิ่งๆมี10 กิโลเมตรต่อลิตรใครสนใจแนะนำให้ไปลองขับลองสัมผัสด้วยตัวเองก่อนตัดสินใจกันนะครับและทั้งหมดนี้ครับคือที่สุดพาทุกคนมารีวิว Next Gen Raptor กันแบบจุใจนะครับรุ่นนี้เนี่ยราคาตั้งเอาไว้ที่ 1,869,000 บาทนะครับมี4สีให้เลือกสีพิเศษ2สีครับคือสีใหม่เนาะสีส้มการไฟฟ้านะครับโคด Orange นะอันนี้ต้องเพิ่มอีก 10,000 บาทรวมถึงครับสีเทานมเหมือนที่อยู่ใน Raptor โฉมที่แล้วนะครับต้องเพิ่ม 10,000 บาทด้วยเหมือนกันและ2สีที่เหลือครับคือสีขาว Arctic White กับสีดำคันนี้ Absolute Black ไม่ต้องเพิ่มเงินนะครับใครอยากได้รีบจองกันหน่อยนะได้ยินว่ารถล็อตแรกครับจะเริ่มส่งมอบ19 สิงหาคมนี้มี500 คันและคิวตอนนี้ครับปาเข้าไปเกือบ 3,000 คันแล้วนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยวันนี้ผมกับที่สุดลาไปก่อนจะเอา Raptor ไปลุยต่อแล้วสวัสดีครับบ๊ายบายขับไปลุยแล้ว